ในวินาทีที่รถยนต์พุ่งชนด้วยความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ร่างกายของคุณจะยังคงเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยความเร็วเท่าเดิม จนกว่าจะกระทบกับอะไรบางอย่าง นี่คือกฎแห่งความเฉื่อยของนิวตันที่ฆ่าชีวิตผู้คนมานับไม่ถ้วนในยุคแรกเริ่มของยานยนต์ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องอุปกรณ์ความปลอดภัยที่เรียบง่ายที่สุดแต่ขาดไม่ได้ นั่นคือเข็มขัดนิรภัย เราจะไปดูตั้งแต่การปฏิวัติสิทธิบัตรของ Volvo ไปจนถึงกลไกการทำงานของมันครับ ถ้าชอบเนื้อหาคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และ Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ก่อนปี 1959 รถยนต์ส่วนใหญ่ถ้าจะมีเข็มขัดนิรภัย มันก็จะเป็นแค่สายรัดหน้าท้องแบบแลบเบลต์2จุดเหมือนบนเครื่องบินพาณิชย์ ปัญหาคือเมื่อเกิดอุบัติเหตุ แรงมหาศาลจะถูกส่งไปที่อวัยวะช่องท้องโดยตรงทำให้ตับ ไต หรือลำไส้ฉีกขาดอย่างรุนแรง หรือที่แย่กว่านั้นคือร่างกายส่วนบนจะพับไปข้างหน้าจนศีรษะฟาดกับคอนโซลครับจนกระทั่งนิลส์โบลินวิศวกรสวีเดนที่เคยร่วมออกแบบเก้าอี้ดีดตัวให้กับเครื่องบินรบซาบได้นำความรู้เรื่องสรีรวิทยาของมนุษย์ภายใต้แรงจีมาประยุกต์ใช้เขาพบว่าหัวใจสำคัญไม่ใช่แค่การรัดแต่คือการกระจายแรงครับเขาจึงออกแบบสายรัดที่พาดผ่านส่วนที่แข็งแรงที่สุดของร่างกายมนุษย์นั่นคือกระดูกไหปลาร้าและกระดูกเชิงกรานเกิดเป็นเข็มขัดนิรภัย3จุดรูปตัว V ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ครับในช่วงปี 1950 ก่อนที่เราจะมีหุ่นดัมมี่ไฮเทคอย่างปัจจุบันมีพันเอกในกองทัพอากาศสหรัฐชื่อ Colonel John Stapp เขาที่ตัวเป็นหนูตะเภาทดสอบแรงกระแทกกับตัวเองเขานั่งบนรถเลื่อนความเร็วสูงและหยุดกระทันหันเพื่อทดสอบว่าร่างกายมนุษย์จะทนแรง G ได้แค่ไหนผลการทดสอบที่เกือบทำให้เขาตาบอดและกระดูกหักหลายที่พิสูจน์ว่ามนุษย์สามารถรอดจากการชนที่รุนแรงได้หากมีระบบยึดเหนี่ยวที่เหมาะสมซึ่งเป็นข้อมูลพื้นฐานสำคัญที่นิลส์โบลินนำมาพัฒนาเข็มขัดนิรภัยต่อครับนี่คือจุดที่น่าชื่นชมที่สุดในเชิงธุรกิจครับในปี 1959 Volvo จดสิทธิบัตรเข็มขัด3จุดนี้และพวกเขามีสิทธิ์ที่จะผูกขาดเทคโนโลยีนี้ไว้เพียงผู้เดียวซึ่งจะทำให้ Volvo กลายเป็นรถที่ปลอดภัยที่สุดและทำกำไรมหาศาลแต่ในทางค่ายกับเลือกทำสิ่งที่โลกต้องจารึกนั่นคือการประกาศให้สิทธิบัตรนั้นเป็น Open Patent Volvo ส่งจดหมายถึงค่ายรถคู่แข่งทั่วโลกพร้อมแบบแปลนวิศวกรรมโดยบอกว่าให้นำไปใช้ได้เลยเพราะชีวิตเพื่อนมนุษย์สำคัญกว่ากำไรของบริษัทนี่คือเหตุผลว่าทำไมรถทุกยี่ห้อตั้งแต่ญี่ปุ่นคันเล็กๆไปจนถึงซูเปอร์คาร์ราคาแพงจะมีเข็มขัดนิรภัยหน้าตาเหมือนกันเป๊ะๆเพราะมันคือมาตรฐานความปลอดภัยที่ดีที่สุดที่ Volvo มอบให้เจ้าอื่นแบบฟรีๆครับหลายคนคงสงสัยว่าทำไมเวลาเราดึงเข็มขัดซ้ำๆมันถึงยอมให้เราขยับตัวได้แต่พอเมื่อมีแรงกระแทกมันถึงล็อกทันทีหัวใจของมันคือกลไกที่เรียกว่า retractor ครับภายในจะมีลูกตุ้มน้ำหนักหรือกลไกแรงเหวี่ยงเมื่อรถเบรกกระทันหันแรงเฉื่อยจะทำให้กลไกนี้ไปขัดเฟืองล็อกสายทันทีแต่ในรถยุคใหม่มันล้ำไปกว่านี้ครับเพราะมีระบบ Pyrotechnic Pretensioners ซึ่งมีกลไกจุดระเบิดขนาดจิ๋วทันทีที่เซ็นเซอร์ตรวจจับการชนได้ระบบจะจุดระเบิดเพื่อดึงสายเข็มขัดให้รัดตึงแนบเบาะภายในเวลาเพียง 0.03 วินาทีซึ่งเร็วกว่าเรากับพริบตาครับเพื่อลดระยะฟรีของร่างกายก่อนจะไปกระแทกกับถุงลมนิรภัยมาดูข้อมูลจากสถาบันประกันภัยเพื่อความปลอดภัยบนทางหลวง IIHS กันครับจากการวิเคราะห์อุบัติเหตุจริงพบว่าเข็มขัดนิรภัยลดโอกาสเสียชีวิตในรถยนต์นั่งส่วนบุคคลได้ถึง 45% และในรถกระบะหรือ SUV สูงถึง 60% เพราะช่วยป้องกันการพลิกคว่ำแล้วตัวหลุดออกจากรถประเด็นที่คนมักเข้าใจผิดคือความเร็วต่ำไม่ต้องคาดก็ได้ความจริงคือการชนที่ความเร็วเพียง 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยไม่คาดเข็มขัดแรงกระแทกที่ร่างกายได้รับจะเท่ากับการตกจากตึก 3 ชั้นลงมาบนพื้นคอนกรีตครับและถ้าคุณไม่คาดเข็มขัดถุงลมนิรภัยจะกลายเป็นอาวุธแทนที่จะเป็นเกราะป้องกันเราครับเพราะมันจะระเบิดอัดใส่หน้าคุณในขณะที่ตัวคุณกำลังพุ่งไปหาของพวงมาลัยแรงปะทะซ้ำซ้อนมักนำไปสู่การเสียชีวิตครับเข็มขัดนิรภัยอาจจะดูเป็นเรื่องพื้นฐานจนเรามองข้ามแต่มันคือผลลัพธ์ของการคำนวณทางฟิสิกส์และความเอื้ออาทรของมนุษย์ที่มีต่อกันทุกครั้งที่คุณได้ยินเสียงคลิกขอให้รู้ว่านั่นคือเสียงของเทคโนโลยีที่ผ่านการทดสอบมาอย่างโชคโชนเพื่อรักษาชีวิตคุณไว้ถ้าคุณชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์และแชร์ไปให้คนที่คุณรัก
พื่อเป็นการเตือนสติให้เขาสวมเข็มขัดนิรภัยในทุกการเดินทางแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ